สวัสดีค่ะเจแพรข้อระยำนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจแพรก็อยู่ที่ร้านเจแพรข้อระยำนะคะสาขาพนัสนิคมนะคะเป็นร้านยำที่แซ่บและแม่ค้าสวยที่สุดค่ะวันนี้นะคะเจแพรจะพาไปดูเมนูยำเด็ดๆของทางร้านเรานะคะเดี๋ยวตามเข้ามาดูด้านในเลยค่ะนี่นะคะวันนี้เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์นะคะลูกค้าก็จะเยอะนิดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้เจแพรจะแนะนำนะคะเป็นเมนูยำจานใหญ่ของทางร้านนะคะซึ่งเป็นเมนูขายดิบขายดีของทางร้านเรานะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายำกับแม่ค้าอันไหนจะแซ่บกว่ากันนะคะมาเลยค่ะอันนี้นะคะคือมุมยำของเรานะคะมีซีฟู้ดของทะเลมากมายเลยนะคะจัดเต็มทุกวันนะคะนี่นะคะก็เป็นเมนูยำจานใหญ่ของเรานะคะเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านซึ่งขายดิบขายดีมากใครมาก็ต้องสั่งนะคะเดี๋ยวจะแพรจะทำให้ดูนะคะว่ายำจานใหญ่ของเราเนี่ยมันน่ากินแค่ไหนนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยำสูตรพิเศษของร้านเราเลยนะคะความเผ็ดความแซ่บจัดเต็มอยู่ในจานนี้เลยนะคะครบทุกอย่างค่ะแล้วก็กดๆยั่วๆเลยนะคะวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีปูม้านะคะปลาหมึกนะคะไข่ปลาหมึกค่ะกุ้งสดกุ้งสุกนะคะหมูยอไข่แดงค่ะหอยหวานค่ะหอยแครงนะคะเยอะมากเลยค่ะก้างค่ะยังไม่หมดนะคะแล้วก็จะมีหอยนางรมนะคะเราจะออนท็อปด้านบนนะคะแล้วเดี๋ยวโรยด้วยไข่นะคะใส่ผักไปเลยจ้าแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแบบนี้เลยนะคะน่าทานมากเลยนะคะเต็มกะละมังเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็เทใส่จานของเราใหญ่มากอลังการมากเทไปเลยนะคะว้าวน่าทานมากเลยนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะโรยด้วยหอยนางรมของเรานะคะตัวใหญ่แล้วก็ออนท็อปด้วยไข่แมงดานะคะใส่ไปเลยไข่ปูค่ะจุกๆไปเลยนะคะแล้วก็ปลากรอบนะคะแล้วก็หอมเจียวใส่ไปแบบนี้นะคะตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะเมนูโคตรระยำทั้งร้านนะคะจานนี้จะบอกว่าราคาแค่590 บาทนะคะใหญ่ๆจุกๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะเจแพรโคตรระยำนะคะเชิญมาแซ่บกันนะคะถ้ามีเมนูยำไข่ก็ให้พี่หน่อยนะใส่บัวใส่มาแล้วก็เดี๋ยวจานวางให้พี่ให้ทำก่อนจานใส่บัวเลยยกสุดเลยอันนั้นเผ็ดน้อยอะค่ะเดี๋ยวเราทำอะไรอย่างนี้ให้หน่อยอันนี้เมนูข้าวระยำ4 อย่างค่ะเดี๋ยวทำน้ำยำอะไรให้ใหม่ก่อนแค่บอกชื่อค่ะเอากุ้งสดมาเทใส่กะละมังขึ้นมาเลยก่อนเอากุ้งสดมาเทใส่กะละมังเลยอันนี้กุ้งสดไหลบัวนะคะอันนี้เผ็ดน้อยนะคะเผ็ดแบบนิดเดียวซอสกุ้งสดเผ็ดน้อย
แกงนี่ยากพอคนไปคนมา แต่ว่าแซลมอนกุ้งสด รับหน่อยค่ะ รับหน่อย อะไรก็พูดหนึ่งแล้ว4 อย่างเนื้อทอดหัวไก่แล้วก็กุ้งสดแล้ววุ้นเส้น น้ำยำของเรามี 2 สูตรนะคะ อันนี้ปลาร้านะคะ ก็จะได้ความนัว แล้วก็อันนี้ไม่ปลาร้านะคะ แล้วก็โดนกุ้งหนึ่งนะวุ้นเส้นได้ยัง บินมายังคะบินยังไม่มามั้ง ใส่บัวหมูยอ วุ้นเส้นได้นะ ขอใส่บัวใส่กะละมังมาเลยบอกไม่ต้องใส่จานไม่เอาจานมาวางเลยใส่กะละมังมาเลยใช่มันจะได้เข้ากันเลย ต่อไปมียำอะไรนะยำไข่ไหมเดี๋ยวมาดูยำทางร้านอีกจานนี้นะคะ ที่เป็นเมนูขายดิบขายดีของทางร้านเรานะคะยำทางร้านปลาร้านะคะตัดไปเลยน้ำยำของเราเป็นสูตรปลาร้านะคะ ลูกค้าบอกว่าทานแบบปลาร้าค่ะนี่นะคะค่ะ หมูโบกไก่หนึ่งจาน แต่วัตถุดิบของเราลงไปนะคะปูม้านะคะ หมูยอหมูเด้ง ปลาหมึกค่ะ เก้า ไข่หมึกนะคะ กุ้งสดกุ้งสุกค่ะ หมูยอไข่แดงเค็มค่ะ แล้วก็หอยหวานหอยแครงยังไม่หมดนะคะ มีอีกค่ะกั้งค่ะ แล้วก็หอยนางรมนะคะ เดี๋ยวเราไว้โรยด้านบนค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ คนเลยค่ะยั่วๆกดๆคนเข้ากันเลยนะคะ มาเลย ใส่จานของเรานะคะบิ๊กไซส์มากเลยค่ะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยแบบนี้นะคะ ฉ่ำมาก น่ากินมาก อันนี้รวมของทะเลทุกอย่างไว้ในจานนี้เลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะ แล้วก็หอยนางรมนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ไข่แมงดานะคะ แล้วก็ไข่ปูค่ะ ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะ สวยงามมากค่ะ ยำจานนี้ของเรานะคะ 590 บาทเท่านั้นนะคะ ใครมาก็ต้องสั่งนะคะ มาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆกับยำจานยักษ์ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อยำ3 อย่างนะคะเผ็ดน้อยไม่หวานได้ค่ะปลาร้าขอจาน3 อย่างหน่อยมานะคะ หมูเด้งก็เอาได้ยังหมูเด้ง ตามด้วยสิคะ เก้า เผ็ดน้อยเผ็ดมากคือไม่ได้บอกนะ แล้วก็ทำไปแล้วด้วย อันนี้หมูเด้งของเรานะคะ อันนี้เมนูแนะนำค่ะ อร่อยมากแบบดึงดังเลย มีกี่ร้านไหมกี่ร้านสิอ๋อ3 ไข่นี่เป็นเมนูแนะนำเลยค่ะอีก1 เมนูนะคะ เป็นเมนูขายดีของทางร้านเลยเหมือนกันค่ะที่บอกให้ทำร้านก่อนให้ชมระหว่างที่ขาย
นี้นะคะเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเราเลยนะคะ เมนูยำ3ไข่ค่ะ ก็จะมีไข่ปลาหมึกนะคะ ไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดากับน้ำยำรสจัดแซ่บมากค่ะนี่นะคะต่อไปนะคะยำแซลมอนค่ะน่าทานมากทุกคนค่ะแซ่บนี่นะคะเมนูขายดีของเราอีกแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวมีหอยนางรมเดี๋ยวไว้ด้านบนนะคะจะฝากมือช่วยเลยเสร็จเลยค่ะมันวางไม่ตรงร่องอ่ะมันไม่เท่ากันอ่ะเข้าใจไหม2 อันนี้อีกอันหนึงอยู่บนจานอีกอันหนึงอยู่ข้างล่างจานรองโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูข้าวระยำทางร้านของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานยำแซ่บๆแบบนี้นะคะ เชิญด้านที่ร้านจะแพรข้าวระยำเลยนะคะ สาขาพนัสนิคมนะคะยำแซ่บๆจานใหญ่ๆคุ้มมากๆเลยค่ะ เชิญนะคะ